What up bro วันนี้ก็ไปอยู่กับผมนะฮะ Xlead Mem เนาะใน Cheat Engine Starter EP นะครับผมโอเคสำหรับ Starter EP 1 นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัว Cheat Engine Info เนาะในส่วนของ Follow of Code นะครับ Follow of Code Instruction เนาะWhat the fuck in the EAX and EBX in Cheat Engine วันนี้เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับ EAX และ EBX นะครับคนที่ใช้ Cheat Engine นะมักจะผ่านตาอยู่แล้วเนาะสำหรับ EAX และ EBX นะครับเนาะจะเห็นอยู่แล้วเนาะก่อนที่เราจะไปลงลึกกันเนาะผมจะขออธิบายเกี่ยวกับ Channel ของ Cheat Engine ก่อนละกันเนาะเนื่องด้วยว่าตอนนี้พิธีไม่ว่างนะครับเนาะไม่ได้เอามาอัดคลิปเลยอาจจะอีกสักประมาณ 2-3 วันถึงจะได้มาอัพคลิปเนาะผมก็จะทำการอัพคลิปเกี่ยวกับ Cheat Engine Starter ไปก่อนที่การพัฒนาของตอนนี้ Cheat X99 Cheat Channel นะครับก็คือเราจะมีทีมงานในการอัพคลิป3คนเนาะจะมี X99 Cheat นะครับ Xlead Mem แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับเราจะเก็บไว้เป็นความลับก่อนคนนั้นจะมาเกี่ยวกับด้านการบายพาสเนาะแล้วเป็นลูกพี่ของพวกเรานะครับถ้าเกิดว่าเราติดต่อเขาแล้วเขายอมมาทำจะเป็นคนที่จะมาทำเกี่ยวกับ Visual Studio เพื่อลงเราจะลงในแค่ Channel ของ Cheat X99 Cheat เท่านั้นเนาะแต่แค่แยกเป็นพาร์ทแยกเป็นเพลย์ลิสต์ไว้ให้สำหรับคนที่จะเข้ามาดูให้ง่ายสำหรับการดูนะครับเนาะจะมี X99 Cheat นะครับสอนการใช้งาน Cheat Engine ผมXlead Mem เนาะจะสอนเกี่ยวกับ Cheat Engine Starter ลงลึกเกี่ยวกับโค้ดเกี่ยวกับการหาค่าอะไรต่างๆอธิบายให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจนะครับผมจะส่งต่อไปให้ X99 Cheat นะครับพิธีทำการX99 Cheat จะทำการไปสอนวิธีการหาค่าอะไรต่างๆอีกทีหนึ่งเนาะส่วนถ้ามันติดขัดตรงไหนจะส่งต่อไปให้กับ Super Lead Mem นะครับให้ทำการแก้ไขแล้วก็ช่วยในการหาค่าต่างๆนะครับเนาะโอเคก็ขอแจ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะสำหรับรายละเอียดอะไรเดี๋ยวค่อยให้X99 Cheat หรือพิธีมาทำการแจ้งอีกทีหนึ่งละกันเนาะโอเคเรามาสู่บทเรียนของเราวันนี้นะครับในWhat the fuck in EAX and EBX in Cheat Engine นั่นเองครับ Let's go โอเคนะฮะอย่างที่เห็นนะครับผมจะทำการเขียนแล้วก็มาร์กเอาไว้ให้แล้วเนาะโอเคในนี้นะครับมันจะเป็นโค้ดที่เอามาจาก Off Course เนาะแต่ว่าผมเอามาทำแล้วก็แยกให้ดูนะครับจะได้ง่ายๆนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอมาร์กหน่อยแล้วกันเนาะจะได้ง่ายๆสำหรับการดูนะครับนะโอเคนะฮะโอเค EAX นะครับ pass 402 4C0 เข้ามา EBX นะครับโอเค Off Course ตัวนี้นะครับจะมีทั้ง EAX แล้วก็ EBX เนาะอย่างที่เราจะลงลึกกันวันนี้นะครับสำหรับ EAX แล้วก็ EBX นั่นเองนะครับเนาะโอเคอย่างที่เห็นนะครับ EAX นะครับผมได้ทำการเขียนมาแล้วเนาะ EAX คือตัว Register of Add and Sub Add and Sub ในที่นี้นะครับเป็นนะครับเนาะตัว EAX เนี่ยเป็นจำนวนการคำนวณนั่นเองนะครับเนาะ Add and Sub เนี่ยเป็นจำนวนการคำนวณนะครับก็คือ EAX เนี่ยมันจะเป็นตัวง่ายสุดนะครับของตัว Register นั่นเองนะครับเนาะตัว Register ตัว EAX เนี่ยมันจะทำงานอยู่แค่ตัว Sub และ Add นะส่วนมากนะครับส่วนมากคือทำงานอยู่แค่ Sub กับ Add เท่านั้นนะครับเนาะส่วนเนี้ยเป็นตัว Register ใช่ไหมเป็นตัวที่เป็นตัวรอถูกกระทำนะครับเนาะตัว EAX เนี่ยอันนี้ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายนะผมจะไม่ได้อธิบายในมุมของAssembly ถ้าผมอธิบายในมุมของ Assembly จะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจำนวนทศนิยมเลขคณิตศาสตร์ถ้าอธิบายแบบนั้นน่ะมันจะฟังและเข้าใจยากนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้าใจหลักการคอมเมนต์ไว้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะลงลึก
ไปถึงหลักการแล้วก็ภาษาเรียกแล้วก็หลักการในการเรียกของ Cheat Engine แล้วก็ไอตัวภาษา Assembly นั่นเองนะครับเนาะโอเคตัวเนี้ยผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนั่นก็คือตัวรอถูกกระทำนะครับเนาะโอเคทีนี้ไอตัว4แล้วก็ C0 เนี่ยก็คือ offset of payer นะครับ2ตัวเนี้ยบวกกันนะ2ตัวเนี้ยบวกกันจะได้ค่าของpayer มานั่นเองนะครับ payer อย่างค่าที่ผมเอามาเนี่ยนะครับอย่างค่าที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นถ้า2อันเนี้ยบวกกันนะครับเราจะได้payer oh what the fuck was that payer here โอเคถ้าเราเอา2อันนี้บวกกันนะครับเราจะได้ค่าของ payer hue มานั่นเองนะครับเนาะก็คือเอา2ตัวนี้บวกกันเราจะได้ค่า payer hue แต่ว่าถ้าเราแยกกันออกมานะครับตัว 440 เนี่ยก็จะเป็น offset ของ payer นะครับเนาะตัว AX เนี่ยจะเป็นตัว register การทำงานของ add and sub นั่นเองเนาะโอเคทีนี้เราจะข้ามมาที่ EBX ตัวนี้ EBX ตัวนี้ก็คือเป็น register of index register of index คืออะไรนะครับตัว EBX ตัวนี้เป็น base register ตัวนี้มันไม่ใช่เบสนะมันไม่ใช่เบส register นะครับตัวนี้คือเบส register ตัวนี้คือฟังก์ชันการทำงานโอเคฟังก์ชันการทำงานมันจะทำงานอยู่ที่ add and sub นะครับตัว EBX ก็คือตัว register of index หรือก็คือเป็นเบสนะครับเป็นเบสการทำงานและตัวนี้นะครับถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเป็นตัวจัดการและก็เป็นตัวที่จะเข้าไปกระทำในฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับเนาะโอเคงั้นเรามาดูเป็นพาร์ทตัวอย่างนะครับเนาะโอเคนะครับอันนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับเป็นฟังก์ชันตัวเต็มนะครับเนาะเป็นฟังก์ชันตัวเต็มโอเคเราจะเห็นเนาะตัวฟังก์ชันนะครับตัว info เนาะsub นะครับ sub EAX plus 4C0 นะครับแล้วก็เป็นการทำงานของ EBX เมื่อกี้อย่างที่อธิบายไปนะครับเนาะ EAX นะครับมันจะเป็นตัว register ของไอตัวเลขคณิตนะครับจำนวน subtract sub and add เป็นจำนวนบวกและลบเป็นจำนวนบวกและลบนะครับส่วน EBX นะครับมันจะเป็นตัว base register ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัวถูกกระทำและก็เป็นตัวรอถูกกระทำนะครับเนาะตัวนี้เป็นตัวที่จัดการและก็เข้าไปทำการกระทำเกี่ยวอยู่ในฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับเนาะปึ๊บโอเคปึ๊บทีนี้ความหมายนะครับความหมายของไอตัวซับตัวนี้ความหมายของตัวซับตัวนี้คำว่าซับนะครับไอซับตัวเนี้ยซับกับแอดมันจะมีความหมายคล้ายๆกับมูฟนะครับเนาะตัว move เนี่ยมันจะเป็นโอเคตัว move เอาไว้ก่อนกันเดี๋ยวเราขออธิบายทีหลังนะตัว sub เนี่ยมันจะเป็นการทำงานก็คือตรงตัวนั้นก็คือการลบในหน้าที่นี้นะครับมันจะดึงปึ๊บตัวนี้มันจะดึงตัวเบสมาก่อนนะครับมันจะดึงตัวเบสเนาะมาก่อนดึงนะครับตัวเบสมาใส่นะครับมาใส่ player เนาะโอเคมันจะดึงตัวนี้นะครับดึงตัวนี้มาใส่ player นะครับเนาะปึ๊บมันก็จะดึงตัวนี้มาใส่ในนี้มาใส่ในนี้นั่นเองนะครับก็คือทับเข้ามาในนี้โอเคสอนจะประมาณนี้มันจะประมาณนี้นะครับปึ๊บมานี่นะครับแล้วก็ดึงมานี่เข้ามาในนี้ปึ๊บ
โอเคไอตัว register การกระทำของที่เราถูกกระทำนะครับก็คือ EAX plus 440นะครับถ้า EAX อย่างเดียวก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ถ้าบวกไปด้วย440เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเรานั้นจะได้ไอตัวนี้นะครับตัวนี้ปึ๊บEAX นะครับบวกให้กับ440นะครับจะเท่ากับplayer heal นั่นเองนะครับเราจะได้ player heal เข้ามานะปึ๊บทีเนี้ยเรามาดูไอตัว register ของ EBX นะฮะเราข้างล่างนี้เห็นไหม register ของ EBX ก็คือ9นะครับนี่9ปึ๊บนั่นหมายความว่ามันจะไอตัวซับมันจะดึงเอา EBX มาตรงนี้ปึ๊บนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเราจะได้ค่าทั้งหมดตรงนี้อ่านออกมาเป็นนะครับอ่านค่าออกมานะครับมันจะอ่านค่าออกมาเดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างตัว text ขอเป็นสีดำนะครับอ่านค่าออกมาเป็นนะครับอ่านค่าออกมาเป็นปึ๊บเราจะได้ตัว player นะครับ player heal minus bx หรือนะครับหรือลบ9นั่นเองนะครับเราก็จะได้ฟังก์ชันเป็น ebx ลบ9นั่นเองเนาะโอเคเราไปดูไอตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวไอ้นี่กันนะครับว่าเราไปดูตัวอย่างกันโอเคเรามาดูกันนะครับอันนี้เห็นไหมครับ952นะ952เมื่อกี้ตัวฟังก์ชันของเราเกิดขึ้นปึ๊บ952เหลือ943นะครับ952เหลือ943โอเค see corrector standard see log yeah look at it โอเคเนี่ยนะครับเราบวกมาจะได้9เห็นไหมก็คือมันจะตรงกับเมื่อกี้โอเคมันจะได้ค่าตัวนี้มานะครับก็คือตัวพอเราอ่านนะครับพอมันเป็นค่าซับนะครับดึงเอาเบส player เนาะดึงเอาเบสของ EBX นะครับเข้ามาในตัวของ EAX plus 4นะครับเราก็จะอ่านค่าออกมาเป็น player heal เนี่ยลบให้กับ EBX หรือลบ9นั่นเองนะครับเพราะว่าไอตัว EBX เนี่ย register 9เข้าไปนั่นเองเนาะปึ๊บเนี่ยเห็นไหมdamage ของ enemy เท่ากับ9นั่นเองนะครับเนาะทีนี้ไอตัว EAX ของเราเนี่ยนะครับ EAX ของเราเนี่ยปึ๊บมันจะสามารถเป็นซับและแอดได้เนาะเป็นจำนวนบวกและลบนั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถแก้ตัวนี้จากซับให้เป็นแอดได้แอดก็คือบวกนั่นเองนะครับบวกมันก็คือคล้ายๆกับเมื่อกี้นั่นแหละครับแทนที่นะครับมันจะดึงเอา EBX มาลบนะครับมาลบ Player ทีนี้มันก็จะเอาค่าค่า Base Register ของ EBX มาบวกให้กับตัว Player Heal เนาะปึ๊บเรามาดูกันปึ๊บ43มันจะเป็น52เนี่ยเห็นไหมครับมันขึ้นมาเป็น952นะครับนั่นหมายความว่าตัวเนี้ยมันก็แก้ได้นะครับเนาะเป็นกับเป็น2โอเคนี่แหละครับก็คือความหมายของ EAX แล้วก็ EBX นั่นเองนะครับเนาะอย่างที่เห็นปึ๊บเนี่ยก็คือ offset player เนาะ offset player offset of player นะครับแล้วก็ตัว EAX เป็น register ไอตัวเลขคณิตจำนวนบวกลบนะครับเป็นตัวรอถูกกระทำแล้วก็ EBX นะครับเป็นตัวจัดการแล้วก็เป็นตัวกระทำ
อย่างที่เห็นอย่างที่เราให้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับเมื่อเราแก้ค่าเป็นแอดเป็นซับสมมุติว่าไม่ได้สมมุตินะครับมันคือค่าซับปึ๊บค่าซับตรงนี้เนาะโอเคปึ๊บค่าซับตรงนี้นะครับมันก็จะทำการเอาตัวเนี้ยนะมันเป็นตัวจัดการนั่นหมายความว่ามันก็จะวิ่งมาตรงนี้เพื่อเข้ามาจัดการกับค่าข้างในนี้นะครับก็คือสมมุติว่าอันนี้เป็น100มันก็จะเอา9มาลบเอา100มาลบให้9นะครับปึ๊บเราก็จะได้ค่าออกมาเป็น player นะเป็น player heal นะปัจจุบันนั่นเองนะครับเนาะโอเคถ้าเป็นแอดมันก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนจากลบเป็นบวกเฉยๆนะครับจากบวกเป็นลบจากแอดเป็นซับจากซับเป็นแอดโอเคนี่ก็คือหลักการเข้าใจความหมายง่ายๆของ EAX แล้วก็ EBX มันมีอีกมากกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น EDX ECX EIP ไม่ว่าจะเป็นตัว register ตัวฟังก์ชันตัวอ่านตัว string ตัวเขาตัวอะไรต่างๆเดี๋ยวเราก็จะอธิบายในพาร์ทต่อๆไปกันเนาะสำหรับพาร์ทนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับความหมายของลงลึกเกี่ยวกับ EAX แล้วก็ EBX นั่นเองนะครับเนาะWhat the fuck in EAX and EBX in Cheat Engine นั่นเองเนาะสำหรับพาร์ทนี้ผม X List Mem ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามนะครับ X99 Cheat นะครับ Channel เอาไว้ด้วยพวกเราทั้ง3หรือ4คนนะครับตั้งใจทำนะตั้งใจทำมากเลยและอีกอย่างผมบอกเลยนะครับว่าอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีใครมาสอนฟรีนะผมว่าคิดว่าพวกผมสุดๆแล้วนะโอเคบ๊ายบาย